จะเช็คแล้วครูก็เพิ่งเจอว่ามีบางคนนะที่ชื่อซ้ำอยู่เนี่ยบางคนก็จะชื่อเนี่ยจะอยู่หลายกลุ่มนะฮะทีนี้ปัญหาก็คือว่าคุณไปดูนะครูก็จัดกลุ่มตามนั้นแต่บางคนที่ครูยังได้ขอเข้าไปไม่ได้เนี่ยจะด้วยสาเหตุว่าคุณยังไม่สมัครเข้ากลุ่มเรียนหรือว่าอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยไปเช็คซะแล้วถ้าบอกว่าครูไปพิมพ์คุณผิดเนี่ยก็โพสต์บอกครูด้วยแล้วกันจะได้แก้เซได้ให้ถูกนะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยพอคุณมีกลุ่มครบนะหลังมิดเทอมเนี่ยคุณจะต้องมาทำหน้าที่สอนเพื่อนแทนครูนะในกลุ่มที่คุณไปจับกันเนี่ยเดี๋ยวครูจะกำหนดหัวข้อว่าหัวข้อนี้อาจจะมีวิธีการให้คุณจับฉลากแล้วก็มานำเสนอแทนครูให้ไปอ่านมาไปช่วยกันศึกษามานะครูก็จะทำหน้าที่เป็นผู้เรียนละหลังมิดเทอมนะเพราะนั้นไปจัดการตรงนี้ซะเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องหนึ่งตกลงถามว่าฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องที่จุดไหนบ้างเนี่ยยังไงฮะมีใครที่เห็นว่าพอเห็นโจทย์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงยกมือขึ้นมีใครไม่รู้เลยว่าเนี่ยจะตั้งต้นยังไงเนี่ยนะก็หน้าตาอยู่เหมือนกันนะก็ลองดูนะถ้าเกิดอยากจะดูว่าฟังก์ชันนี้มันมีความต่อเนื่องที่จุดไหนบ้างเนี่ยนะก่อนอื่นเนี่ยมันก็ต้องสังเกตที่ตัวฟังก์ชันนะสังเกตยังไงก็สังเกตโดยหลักการที่เราเคยรู้มาในเรื่องพวกนี้นะว่าไอ้ฟังก์ชันเราเนี่ยสังเกตนะมันเขียนในรูปผลหารใช่ไหมมันเขียนในรูปผลหารเพราะฉะนั้นในเมื่อไอ้ความต่อเนื่องของฟังก์ชันเนี่ยขั้นตอนที่ง่ายสุดของมันก็คือว่าต้องดูก่อนว่าฟังก์ชันมันมีค่าหรือไม่นะฮะฟังก์ชันมันจะมีค่าหรือไม่ก็ดูว่าจุดเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่ในโดเมนของฟังก์ชันนี้ไหมนะฮะมันอยู่ในโดเมนก็แปลว่าเราสามารถที่จะเอา x เนี่ยแทนลงไปแล้วฟังก์ชันมันให้เป็นตัวเลขที่ไม่มีปัญหาในแง่ที่ว่าถ้าเกิดแทนปุ๊บลงไปเนี่ยแล้วทำให้ตัวหารเป็น0เนี่ยแล้วฟังก์ชันย่อมไม่มีค่าแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะตอบคำถามนี้เนี่ยเราก็อาจจะบอกว่าฟังก์ชันนี้ f ต่อเนื่องก่อนแล้วกันนะ f ต่อเนื่องถ้า f(x) มันหาค่าได้ f ต่อเนื่องที่a ดีกว่านะ f ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ a ถ้า f a หาค่าได้ก่อนนะเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าจากสูตรของเราเนี่ยเราบอกว่าเพราะว่า f(x) เนี่ยมันเท่ากับ x กำลัง2บวก 9x ลบ1แล้วหารด้วย x กำลัง2ลบ9ส่วน x ลบ2เนี่ยครูถามว่าฟังก์ชันนี้มันจะหาค่าไม่ได้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ฟังก์ชันนี้จะหาค่าไม่ได้เมื่อตัวส่วนเนี่ยเป็นอะไรฮะทีนี้บอกว่าเราก็บอกว่าเพราะฉะนั้น f หาค่าไม่ได้เมื่อสมการนี้เป็นจริงสมการนี้ก็คือเมื่อตัวส่วนของมันเนี่ยเมื่อ x กำลัง2ลบ9ส่วน x ลบ2เนี่ยเท่ากับ0นะฮะเท่ากับ0แล้วจะเห็นว่าไอ้ฟังก์ชันนี้พูดไปแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเป็นฟังก์ชันตรรกะนะฮะฟังก์ชันตรรกะก็คือว่ามันเขียนได้ในรูปผลหารของฟังก์ชันพหุนามไอ้ตัวเศษเนี่ยเป็นฟังก์ชันพหุนามอยู่แล้วตัวส่วนเนี่ยนักศึกษาต้องคูณกันมานิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะเป็น x กำลัง3อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะฮะมันก็เป็นฟังก์ชันพหุนามตัวส่วนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นผลหารของฟังก์ชันพหุนามเนี่ยมันมีชื่อว่าฟังก์ชันตรรกะนะฮะและฟังก์ชันตรรกะเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่หาค่าได้เสมอแหละยกเว้นจุดที่ทำให้ตัวส่วนเป็น0เราก็เลยเอานี้มาเป็นสาเหตุว่า f จะหาค่าไม่ได้เมื่อนิพจน์ที่เป็นตัวหารเนี่ยเท่ากับ0 2ตัวคูณกันได้0แปลว่า x กำลัง2ลบ9เท่ากับ0หรือ x ลบ2เท่ากับ0
นะตรงนี้ก็แยกตัวประกอบนะ x บวกลบ9เราก็แยกเป็น x ลบ3คูณ x บวก3เท่ากับ0นะหรือ x ลบ2เท่ากับ0เพราะฉะนั้นได้ x มาเป็นลบ3เป็น3เป็น2เนี่ยเพราะณจุดเหล่านี้ฟังก์ชันหาค่าไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่า f ลบ3 f 3 f 2เนี่ยหาค่าไม่ได้จึงทำให้ได้ว่า f ก็ไม่ต่อเนื่องนะไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับอย่างน้อย3จุดเนี่ยนะไม่ต่อเนื่องที่ตรงนี้แน่ๆนะทีนี้ถามว่าแล้วตรงอื่นแล้วฟังก์ชันมันต่อเนื่องไหมนะก็เหมือนที่ครูพูดเลยนะว่าบอกว่าเพราะว่า f(x) เนี่ยที่มันเท่ากับ x กำลัง2ลบ 9x ขอโทษบวก 9x ลบ1เนี่ยแล้วหารด้วยตัวนี้นะ x กำลัง2ลบ9คูณด้วย x ลบ2เนี่ยอันนี้เป็นฟังก์ชันตรรกะนะเป็นฟังก์ชันตรรกะเราพบว่าฟังก์ชันตรรกะเนี่ยเพราะฉะนั้นลิมิตของ f(x) เมื่อ x ใกล้ a ใดๆนะถ้า a ไม่เท่ากับ3ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถหาได้เป็น a กำลัง2บวก 9a ลบ1แล้วหารด้วย a กำลัง2ลบ9ส่วนด้วย a ลบ2อันนี้ได้เลยนะฮะเท่ากับตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็คือ fa นั่นเองนะฮะเมื่อมีข้อยกเว้นว่าเมื่อ a ไม่เท่ากับลบ3ไม่เท่ากับ3แล้วก็ไม่เท่ากับ2นะฮะเมื่อ a ไม่เท่ากับ3ตัวนี้เนี่ยนะฮะเขียนอย่างนี้แปลว่าเมื่อ a ไม่เท่ากับลบ3และ a ไม่เท่ากับ3และ a ไม่เท่ากับไม่ถึงนะไม่ใช่แล้วนะก็เขียนง่ายๆว่าเมื่อ a ไม่เท่ากับ3ตัวนี้พูดง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแปลว่าฟังก์ชันนี้เมื่อ x ใกล้ a เนี่ยเท่ากับ fa หมดเลยทุกที่นะยกเว้น3ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่า f มีความต่อเนื่องนะฟังก์ชัน f เนี่ยมีความต่อเนื่องบนเซตของจำนวน g แล้วยกเว้นไป3ตัวนี้ยกเว้น3ลบ3 3แล้วก็2นะก็ฟังก์ชันนี้จะต่อเนื่องที่ทุกที่เลยนะยกเว้นไป3แห่งนะจุดที่ทำให้ตัวส่วนเป็นศูนย์นะก็ดูได้ทำนองนี้นี่เป็นความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะฮะก็